สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะในมีเมนูลดน้ำหนักมาฝากกันอีกแล้วค่ะนั่นก็คือเมนูไก่ผัดเส้นแก้วต้มยำแห้งนะคะฟังดูชื่อดูเหมือนจะอ้วนเนาะแต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นเส้นแก้วค่ะเส้นแก้วทำมาจากสาหร่ายเนาะทานยังไงก็ไม่อ้วนค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะเรามาลงมือผัดเมนูไก่ผัดเส้นแก้วต้มยำแห้งกันเลยค่ะก็ใส่เครื่องต้มยำไปเลยข่านะคะตะไคร้หอมแดงก่อนค่ะแดงพริกขี้หนูแล้วก็เป็นใบมะกรูดฉีกนะคะใส่น้ำซุปลงไปหน่อยค่ะเราจะผัดจนมีกลิ่นสมุนไพรออกมานะคะหรือถ้าใครนะคะอยากให้มีกลิ่นสมุนไพรแรงๆเนี่ยก็จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ใช้เป็นน้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่านะคะเพื่อที่จะได้แบบว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการควบคุมน้ำหนักจริงๆโอเคพอเริ่มมีกลิ่นสมุนไพรนะคะก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะพอไก่เริ่มสุกนะคะก็ใส่เส้นแก้วลงไปเลยค่ะแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะน้ำตาลเล็กน้อยนะคะถ้าเกิดควบคุมน้ำหนักจริงๆเขาจะใช้เป็นพวกน้ำตาลหญ้าหวานค่ะก็คือก็จะมีรสหวานแต่ก็อาจจะไม่ได้อร่อยเท่าพวกน้ำตาลทรายนะคะน้ำปลานะคะเป็นสูตรลดโซเดียมพอทุกอย่างสุกดีค่ะใส่เป็นมะเขือเทศลงไปค่ะเพิ่มสีสันหน่อยเสร็จแล้วก็ปิดไฟนะคะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไก่ผัดเส้นแก้วต้มยำแห้งนะคะเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับการควบคุมน้ำหนักเลยล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถเข้าไปติดตามชมสูตรอย่างละเอียดได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปแล้วสวัสดีค่ะ